ครับพี่น้องมาเที่ยวทะเลครับวันนี้เบิ่งเงินเบิ่งไฟจีนครับวันนี้พี่น้องครับพี่น้องไทยบ้านเฮาไทยบ้านไข่ครับวันนี้เบิ่งไฟจีนยิ่งเล่นกับไต้หวันครับวันนี้พกซิ่งหัวไข่ซะหน่อยว่ายังครับเพราะอันตรายครับเขาจุดเล่นนี่ซื้อของไฟจีนดูเขาให้มันจุดเล่นน่าเด็กดากวันนี้บรรยากาศดีขนาดครับวันนี้มาเบิ่งไฟจีนมาเนี่ยไฟจีนเนี่ยไม่ใช่บอกมากได้ประเทศจีนบอกมากบอกบอสประเทศไต้หวันกินทะเลเลยฮะแล้วเรือครับพี่น้องยำเนาะยังโอ้ไปว่าที่หลัก小帅哥，你要不要拿？我去海参馆，讨厌。小心呢。好，另外一只手按赞。好，OK。哦。好。小帅哥哦。来看一下哦，这是他的嘴巴。他吃什么？他吃海藻哈。哎，他吃海藻。你要不要拿？你要不要拍？可以拍啊，来。给他จับเลย哎，伸直直的就好了。ถอดหน้ากากด้วย好，谢谢。等一下哦，没有被咬到哈，他的嘴巴。เขา咬人吗？不会，他是吃海藻。哦。你落80，100，这个一斤吗？对，一斤多少一斤180， 180啊，大概10颗。我跟你讲，你10颗哦，2斤哈，2斤300，3斤400块给你。3路400。这样子1斤才100多块。應該要不交了。啊？我他们个什么个？3斤400啊，这样1斤才120而已。เดี๋ยวมาเล่ครับพี่น้องเลยแล้วมุกอยู่ที่ลิ้นเกียร์老板ปิ๊กไว้มั้ย有几个要哪一个4号的有没有4号要3个一个多少ไม่เบลกับไอ้นั่นเลย70 บาทอะไร70 บาท要3个3个4号你这个要4号吧4号巧克力这个4号嘛蓝莓对我拿这个进去，然后哦然后厉害อย่างนี้นะครับ ผ้าดีกว่านี่เฮ็ดสำรุดเล่นรูปมาเลยเนาะครับไทย
ติมไต้หวันครับอะไรกันเดือนหนึ่ง ไม่ได้แย่อยู่ แมนพามีก็ไปเดียวอันนึงกุหลาบ 200有没有10块？有。ตลาดกุ้งครับพี่น้องกุ้งตัวละพันด้วยครับที่โอ้หรอเขาไปไหนก็ซื้ออีจินมา对，你要我跟你算大概一只啊这个是水姑娘，这个肉比较多，这个的话是135算1200，这个真的好吃哦，这个肉比较多，比较好吃。你要买回去，我有箱子可以装。บักเกาอีลิเกา这边买就好了啦。今天我们等休假啊，还是工厂加班啊，先加菜啊。รับปลาครับพี่น้องนี่ที่สามงานเหรอวะฮะ这个方面他不要， พี่แกลุงชัยอะ对，你要吗他这个不太会说，那个都自己包的，这个都是的。如果三包呢啊，三包呢就一包一包的，2包250。三包，3包就300。150